ในโลกของภูมิศาสตร์และวัฒนธรรมมนุษย์มักใช้ภูเขาเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ความท้าทายและความมั่นคงวัฒนธรรมการตั้งถิ่นฐานที่สืบทอดกันมาจึงมักที่จะเลือกอยู่อาศัยบนพื้นที่สูงพอๆกับการตั้งถิ่นฐานใกล้กับแหล่งน้ำจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกที่หลายเมืองทั่วโลกจะได้รับสมญานามว่าเมืองแห่ง7ขุนเขาด้วยเพราะจากภูมิประเทศที่รายล้อมด้วยภูเขาหรือเนินเขา7ลูกซึ่งไม่เพียงมีความหมายเชิงภูมิศาสตร์เท่านั้นแต่ยังสะท้อนเรื่องเล่าประวัติศาสตร์และความภาคภูมิใจของผู้คนในท้องถิ่นอีกด้วยโดยที่มาของสมญานามเมืองแห่ง7ขุนเขามักเกี่ยวข้องกับ2ปัจจัยสำคัญคือลักษณะภูมิประเทศที่ชัดเจนและประวัติศาสตร์การก่อตั้งเมืองบางเมืองเลือกตั้งอยู่ท่ามกลาง7เนินเขาเพื่อการป้องกันการรุกรานจากศัตรูบางเมืองเกิดจากการขยายตัวของชุมชนบนพื้นที่ที่มีภูเขาลูกเตี้ยล้อมรอบนอกจากนี้เลข7ก็ยังถูกมองเป็นเลขแห่งความสมบูรณ์ตามความเชื่อในหลายๆวัฒนธรรมอีกด้วยซึ่งในคลิปนี้จะพาทุกคนเดินทางไปสำรวจเมืองที่ได้รับสมญานามว่าเมืองแห่ง7ขุนเขากันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับหนึ่งในเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดภายใต้สมญานามเมืองแห่ง7ขุนเขาคือกรุงโรมเมืองหลวงของประเทศอิตาลีซึ่งการได้รับสมญานามว่าเมืองแห่ง7ขุนเขานั้นก็เพราะการก่อกำเนิดและการขยายตัวของเมืองในสมัยโบราณเกิดขึ้นบนเนินเขาสำคัญ7ลูกที่ตั้งเรียงรายอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำไทเบอร์ที่ประกอบไปด้วยเนินเขาอเวนไทน์เซเลียนแคปิโตลีนเอสควิไลพาลาทีนควินิรานและวิมินัลซึ่งแต่ละลูกมีบทบาททั้งในด้านภูมิศาสตร์การเมืองศาสนาและวัฒนธรรมของชาวโรมันการเลือกตั้งถิ่นฐานบนพื้นที่สูงเช่นนี้ไม่เพียงช่วยป้องกันน้ำท่วมจากแม่น้ำแต่ยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สามารถควบคุมพื้นที่โดยรอบได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังสะท้อนถึงภูมิปัญญาของชาวโรมันยุคแรกที่มองเห็นความสำคัญของภูมิประเทศต่อการดำรงชีวิตและความมั่นคงของเมืองตามตำนานโรมูลุสผู้ก่อตั้งกรุงโรมได้สร้างเมืองแรกบนเนินพาลาทีนซึ่งต่อมากลายเป็นศูนย์กลางของการปกครองและเป็นที่ตั้งของพระราชวังจักรพรรดิในยุคจักรวรรดิโรมันขณะที่แคปิโตลีนกลายเป็นหัวใจทางการเมืองและศาสนามีการสร้างวิหารสำคัญเช่นวิหารจูปิเตอร์ออปติมัสแม็กซิมัสที่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของโรมส่วนเวนไทน์และเซเลียนก็เป็นพื้นที่อยู่อาศัยของชนชั้นสูงและนักการเมืองขณะที่เอสควิไลและวีมินัลก็เป็นเขตที่อยู่อาศัยหนาแน่นของประชาชนทั่วไปและควินิรานซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งทำเนียบประธานาธิบดีอิตาลีก็ยังสะท้อนความต่อเนื่องของบทบาททางการเมืองตั้งแต่ยุคโบราณจวบจนปัจจุบันเมื่อเอ่ยถึงลิสบอนเมืองหลวงของโปรตุเกสคนส่วนมากมักจะนึกถึงบ้านเรือนสีพาสเทลที่เรียงรายตามที่ลาดเขารถรางสีเหลืองสายเก่าแก่หมายเลข28หรือแทรม28ที่วิ่งขึ้นลงตามถนนแคบและลาดชันและนอกจากนี้ก็ยังมีเสียงดนตรีฟาโดซึ่งเป็นดนตรีพื้นเมืองที่มีความเป็นเอกลักษณ์แล้วลิสบอนก็ยังได้รับสมญานามว่าเป็นเมืองแห่ง7ขุนเขาอันเป็นสัญลักษณ์ที่ผูกพันกับภูมิประเทศและประวัติศาสตร์ของเมืองซึ่งเนินเขาทั้ง7ที่กล่าวถึงในบันทึกโบราณได้แก่ซาวจอร์จซาววิเซนเต้ซาวโรเกซันตูอันเดรซันตากาตารินาชากัสและซันตาอานาซึ่งแต่ละลูกเป็นที่ตั้งของย่านเก่าแก่ปราสาทและจุดชมวิวที่เผยให้เห็นทิวทัศน์ของเมืองและแม่น้ำแทกัสทำให้เมืองลิสบอนนี้มีการผสมผสานระหว่างภูมิประเทศที่เป็นเนินเขากับวัฒนธรรมที่ยังคงมีชีวิตชีวาในปัจจุบันเอดินบะระเป็นเมืองหลวงของสกอตแลนด์ได้รับฉายาเมืองแห่ง7ขุนเขาด้วยเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นบนเนินหินภูเขาไฟและเนินเขาธรรมชาติที่เป็นที่ตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่ยุคโบราณจุดเริ่มต้นอยู่ที่คาสเทิลร็อกซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทเอดินบะระก่อนที่เมืองจะขยายตัวไปตามเนินเขาอื่นๆจนเกิดเป็นผังเมืองที่สูงต่ำซ้อนกันอย่างมีเสน่ห์ขุนเขาทั้ง7ที่เป็นที่รู้จักได้แก่คาสเทิลร็อก
แคลตันฮิลล์อาร์เธอร์ซีดคอสตอฟินฮิลล์เคลกล็อกฮาร์ดฮิลล์แบล็กฟอร์ดฮิลล์และเบรดฮิลล์ซึ่งล้วนมีบทบาททั้งในเชิงภูมิศาสตร์ยุทธศาสตร์และประวัติศาสตร์ทั้งนี้ในเอดินบะระยังมีเนินเขาอีกมากมายบางส่วนเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาทั้ง7ที่กล่าวมาข้างต้นและก็ยังมีเนินเขาบางส่วนที่ซ่อนอยู่ใต้บ้านเรือนอีกด้วยความงดงามที่โดดเด่นด้วยภูเขาไฟโบราณสถาปัตยกรรมหินและทิวทัศน์บนเนินสูงที่ผสานกันอย่างลงตัวของภูมิประเทศทำให้เอดินบะระถูกเปรียบกับกรุงโรมในศตวรรษที่ 18-19 และสมญานามเมืองแห่ง7ขุนเขาก็แพร่หลายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนปัจจุบันได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่งดงามที่สุดของยุโรปเมืองหลวงของจอร์แดนอย่างอัมมานได้รับสมญานามว่าเมืองแห่ง7ขุนเขาจากภูมิประเทศดั้งเดิมที่เมืองถูกสร้างขึ้นบนเนินเขา7ลูกและแต่ละลูกก็กลายเป็นย่านสำคัญของเมืองในยุคแรกๆเมื่อชุมชนค่อยๆเติบโตขึ้นจากหุบเขาและเนินดินสูงทำให้อัมมานมีรูปร่างทางภูมิศาสตร์ที่เป็นขั้นบันไดและลาดลงอย่างเห็นได้ชัดเมืองขยายตัวตามสันเนินเขาที่คดเคี้ยวต่อมาจึงแผ่กว้างไปเกินกว่า10เนินเขาแต่สมญานามเดิมก็ยังคงอยู่กลายเป็นสัญลักษณ์ประวัติศาสตร์ที่สะท้อนต้นกำเนิดของเมืองหลวงแห่งนี้อัมมานเป็นเมืองที่มีอายุยาวนานกว่า 7,000 ปีและถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีการตั้งถิ่นฐานต่อเนื่องที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในตะวันออกกลางยุคโบราณเมืองนี้เคยรู้จักในนามฟิลาเดลเฟียในสมัยเฮเลนิสติกก่อนจะกลายเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญของจักรวรรดิโรมันซึ่งหลักฐานความรุ่งเรืองยังปรากฏอยู่ในปัจจุบันเช่นโรมันเธียเตอร์โรงละครหินขนาดใหญ่ที่ยังใช้งานจัดการแสดงกลางแจ้งอัมมาซิทาเดลบนเนินเจบันอานกาลาที่มีวิหารเฮอร์คิวลิสเสาหินและซากปราสาทอุมัยยะซึ่งเผยให้เห็นร่องรอยอารยธรรมที่ทับซ้อนกันมาหลายยุคหลายสมัยอัมมานจึงนอกจากจะเป็นเมืองที่มีภูมิประเทศแบบเนินเขาทับซ้อนกันมานานนับพันปียังสะท้อนการเปลี่ยนผ่านระหว่างอดีตและปัจจุบันได้อย่างชัดเจนเมืองบนเนินเขาที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของอินเดียตอนเหนือชื่อเมืองซิมลาซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางแนวเทือกเขาฮิมาลัยตอนล่างทิวเขาที่ตัดสลับซ้อนเหมือนคลื่นสีเขียวเข้มทำให้เมืองแห่งนี้ได้รับสมญานามว่าเมืองแห่ง7ขุนเขาอันมีรากมาจากการก่อตัวของชุมชนแรกที่เริ่มตั้งอยู่บนเนินเขา7ลูกได้แก่แจ็คฮูฮิลโพสเปกฮิลซัมเมอร์ฮิลแบนโทนีฮิลออบเซอร์วาทอรี่ฮิลอินเวอรามฮิลและเอลิเซียมฮิลเนินเขาแต่ละลูกไม่เพียงกำหนดรูปทรงของเมืองแต่ยังหล่อหลอมเอกลักษณ์และวิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ท่ามกลางอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีบรรยากาศของเมืองซิมลาที่ทอดตัวยาวไปตามไหล่เขานั้นมีทั้งเรื่องเล่าประวัติศาสตร์และภูมิประเทศผสานกันเป็นหนึ่งเดียวชื่อเสียงในฐานะเมืองตากอากาศระดับตำนานยังคงดำรงอยู่ภาพเมืองที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียลอังกฤษยังคงหลงเหลือให้เห็นอยู่ทั่วไปและอีกหนึ่งในภาพจำของซิมลาคือรถไฟสายเก่าแก่คัลล่าซิมลาเรลเวย์ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกยูเนสโกเส้นทางรถไฟแคบสายนี้คดเคี้ยวผ่านหุบเขาอุโมงค์ยาวนับร้อยและสะพานโบราณที่สร้างด้วยเทคนิคสมัยอาณานิคมอังกฤษเรียกได้ว่าหุบเขาในเมืองซิมลาแห่งนี้ไม่เพียงสร้างเอกลักษณ์ทางภูมิศาสตร์แต่ยังมอบทิวทัศน์ที่งดงามทำให้ซิมลากลายเป็นหนึ่งในเมืองตากอากาศที่มีชื่อเสียงที่สุดของอินเดียและได้รับสมญานามเมืองแห่ง7ขุนเขาอิสตันบูลหรือเดิมคือกรุงคอนสแตนติโนเปิลเป็นมหานครที่ใหญ่ที่สุดของประเทศตุรกีที่มีความโดดเด่นในฐานะเมืองเดียวในโลกที่ตั้งอยู่บน2ทวีปคือยุโรปและเอเชียโดยมีช่องแคบบอสพอรัสเป็นตัวแบ่งเขตแดนทางธรรมชาติเมืองแห่งนี้เป็นหนึ่งในเมืองที่ได้รับสมญานามว่าเมืองแห่ง7ขุนเขาเนื่องจากการสถาปนาเมืองในสมัยจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชเมื่อปี330ได้ยึดตามรูปแบบของกรุงโรมซึ่งเป็นเมืองหลวงเดิมเพื่อให้เป็นโรมแห่งใหม่บนคาบสมุทรที่มีชัยภูมิเป็นเนินเขาสูง7จุดล้อมรอบด้วยกำแพงเมืองโบราณบนยอดเขาแต่ละลูกได้รับการประดับประดาด้วยศาสนสถานสำคัญที่ส่งต่อจากอาณาจักรไบเซนไทน์สู่จักรวรรดิออตโตมันเช่นเนินเขาลูกแรกที่เป็นที่ตั้งของพระราชวังท็อปกาปี้และมหาวิหารฮาเกียโซเฟียรวมถึงเนินเขาอื่นๆที่มีมัสยิดหลวงและตลาดแกรนด์บาซ่าตั้งอยู่อย่างสง่างามซึ่งอัตลักษณ์บนเนินเขาประวัติศาสตร์เหล่านี้เป็นอีกจุดสำคัญที่ดึงดูดผู้คนให้มาสัมผัสมรดกโลกที่ผสานอารยธรรมตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกันอย่างลงตัวบ
อร์เกนเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของนอร์เวย์ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองมรดกโลกมีบ้านเมืองที่สวยงามตัวเมืองตั้งอยู่ในแอ่งธรรมชาติล้อมรอบด้วยเทือกเขาใหญ่7ลูกที่ซ้อนสลับกันราวกำแพงธรรมชาติจนได้รับการเรียกขานมายาวนานว่าเมืองแห่ง7ขุนเขาภูเขาทั้ง7ไม่เพียงเป็นฉากหลังงดงามแต่ยังเป็นวิถีชีวิตของชาวเมืองความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนกับภูเขาเหล่านี้หล่อหลอมให้เบอร์เกนมีอัตลักษณ์ของเมืองที่เติบโตท่ามกลางธรรมชาติที่บริสุทธิ์และสงบของนอร์เวย์นอกจากภูมิประเทศที่เป็นเอกลักษณ์แล้วเบอร์เกนยังเป็นเมืองท่าสำคัญมาตั้งแต่ยุคเฮียนเซอาติกทำให้เมืองมีบทบาททางการค้าและการเดินเรือมายาวนานมีย่านท่าเรือเก่าแก่บริกเกนวอล์ฟที่เป็นมรดกโลกก็สะท้อนให้เห็นทั้งความรุ่งเรืองและความเก่าแก่ของสถาปัตยกรรมไม้แบบดั้งเดิมนอกจากนี้เมืองเบอร์เกนยังเป็นศูนย์กลางทางดนตรีและศิลปะโดยเป็นบ้านเกิดของคีตกวีเอกเอ็ดเวิร์ด เกรกที่ผลงานยังเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของประเทศจนถึงปัจจุบันความผสมผสานระหว่างธรรมชาติภูเขาการเดินเรือวัฒนธรรมและความสงบเยือกเย็นของชีวิตแบบชาวนอร์เวย์ทำให้เบอร์เกนไม่ได้เป็นเพียงเมืองที่มีภูเขา7ลูกรายรอบแต่ยังเป็นหนึ่งในเมืองที่สวยและมีเอกลักษณ์ที่สุดในสแกนดิเนเวียเมืองแห่ง7ขุนเขาสมญานามนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวด้านภูมิประเทศที่เกี่ยวกับจำนวนตัวเลขของภูเขาเท่านั้นแต่สิ่งนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่หล่อหลอมเรื่องราววัฒนธรรมและจิตวิญญาณของผู้คนในเมืองนั้นๆมาตลอดหลายศตวรรษอีกด้วย